ผมว่าหนึ่งก็คือวัฒนธรรมมันมีการแลกเปลี่ยนกันทุกคนสามารถที่จะซึมซับวัฒนธรรมได้ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาได้มาพูดคุยได้มาเดินดูได้มาอะไรต่างๆได้สัมผัสแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การได้ยินกับการเห็นด้วยสายตาอาจจะไม่ได้เดินแบบที่จริงแต่มันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกดื่มด่ำได้ในอนาคตผมว่าDigital Human เนี่ยจะเป็นอะไรที่แพร่หลายมากเพราะสามารถไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ตายทำงานได้ตลอด24ชั่วโมงเขาสามารถพูดคุย10ภาษา50ภาษาได้โดยแค่ Digital Human แค่คนเดียวแต่ถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ยเราต้องใช้สกิลคน20คน50คนนะครับเพื่อให้สามารถเซิร์ฟธุรกิจหรือบริการนั้นก็จะมีของน้องญี่ปุ่นคนหนึ่งก็คือเขาแบบทำงานเป็นมาสเตอร์พีซมาชิ้นหนึ่งประมูลไปได้6 ถึง 7 อีทีเรียมก็ตีเป็นเงินก็ร่วมแบบ 3-4 แสนต่อชิ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะมีแพงขึ้นไปอีกอย่างตัวโคน X เองก็ตัวเป็นล้านเหมือนกันย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยต่างฮือฮากับกระแสข่าวที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กประกาศเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook เป็นบริษัท Meta ครับหลังจากนั้นก็ได้เกิดกระแสการพูดคุยกันถึง Metaverse ทั่วทุกมุมโลกแต่ว่าราว2 ปีผ่านไปครับจนถึงปี 2565 บริษัท Meta ก็ได้ประกาศเลิกจ้างพนักงานกว่า 10,000 คนหลายกลุ่มนั้นเกิดการตั้งคำถามนะครับว่ากระแส Metaverse ที่กำลังมาแรงในช่วง2 ปีที่ผ่านมาตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาลงหรือเปล่าคำถามนี้อาจจะยังตอบได้ไม่แน่ชัดครับพอๆกับที่อีกหลายคนยังไม่เห็นภาพของโลกเสมือนนี้ได้อย่างชัดเจนคำว่า Metaverse นี้ถูกพูดถึงครั้งแรกในนวนิยายแนววิทยาศาสตร์ของนิว สตีเฟนสันในปี 2535 ครับนิยายมีชื่อว่า Snow Crash เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกเสมือนจริงที่มนุษย์และคอมพิวเตอร์สามารถตอบโต้กันผ่านเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ต่างๆรวมถึงอาศัยอยู่ในพื้นที่โลกเสมือนจริงที่ล้ำสมัยเกินกว่าจินตนาการของผู้คนในยุค 90 จะนึกออกได้นิยายเรื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของการสร้างโลก Metaverse ในทุกวันนี้ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบของ Metaverse ที่เริ่มเกิดขึ้นมาอย่างเช่นพวกเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับมีพวกเกมมิ่ง AR VR อะไรต่างๆก็เริ่มเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าที่เป็น Metaverse จริงๆเนี่ยครับก็คือประมาณกลางปี 2021 นะครับ Metaverse Thailand ก็เริ่มมีการให้จับจองที่ดินกันคือทุกอย่างมันอยู่ในช่วงของพัฒนานะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเหมือนอย่างที่เราคาดหวังนะครับแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่เกิน3 ปี 5 ปีนะครับเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงต่อเศรษฐกิจสังคมมากเลยนะครับพอพูดถึงจักรวาล Metaverse แม้ว่าถึงวันนี้มันจะยังไม่เกิดขึ้นเต็มรูปแบบแต่ว่าในช่วง2 ปีที่ผ่านมาการพูดคุยถึงแนวคิดนี้ทำให้หลายคนเริ่มจำลองจักรวาลนี้ผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนภาพยนตร์หรือว่าเกมต่างๆสื่อเหล่านี้อาจจะเรียกได้ว่ามีแนวคิดที่ใกล้เคียงกับโลก Metaverse มากที่สุดเป็นการจำลองโลกเสมือนที่มนุษย์สามารถเข้าถึงได้ผ่านการสวมอุปกรณ์มีการสร้างอวตารของตัวเราเองขึ้นมาอีก1 ตัวตนตามใจชอบสามารถพูดคุยสื่อสารหรือว่าเล่นเกมร่วมกันได้อย่างอิสระอีกด้วยความที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่จะสร้างประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะ
สมจริงแน่นอนมันอาจจะต้องมีเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยเช่นเพื่อที่เราจะได้เห็นว่ามันมีวัตถุที่เป็นวัตถุดิจิทัลเนี่ยปรากฏขึ้นมาอยู่ตรงนั้นเราสามารถที่จะสัมผัสหรือเราสามารถที่จะจับต้องได้หรืออาจจะต้องมีเทคโนโลยี AR ที่จะเข้ามาที่จะทำให้ไอ้วัตถุเสมือนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันอยู่ในโลกความเป็นจริงด้วยไม่ได้อยู่แค่เพียงในโลกเสมือนคือนอกจาก VR กับ AR แล้วครับมันก็ยังจะต้องมีพวกเทคโนโลยีบล็อกเชนแน่นอนแหละเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของการซื้อขายกันที่มันเกิดขึ้นมันต้องมีเทคโนโลยีที่เป็น real time โดยที่อาศัยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงซึ่งมันจะต้องสูงกว่าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันจำเป็นที่จะต้องประมวลผลให้ได้ทันกับความเป็นไปในช่วงเวลานั้นด้วยอยากให้ลองนึกภาพเวลาที่เราเดินทางไปที่ต่างประเทศพวกเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินสกุลของประเทศนั้นๆถูกต้องไหมครับเวลาที่เราเข้าสู่โลก Metaverse ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อเราเข้าไปทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเรียนใช้บริการอะไรต่างๆในโลก Metaverse เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาใช้สกุลเงินดิจิทัลเพื่อการทำธุรกรรมและซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในโลกเสมือนได้สินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคลิปวิดีโอไอเทมในเกมเสียงเพลงหรือแม้แต่ผลงานทางศิลปะที่กำลังเป็นที่นิยมกันมากในหมู่ผู้ที่สร้าง NFT ในเช่นทุกวันนี้ครับชื่อมันธนาเลิศกรกิจจานะคะชื่อเล่นชื่อปิงตอนนี้ก็คือทำงานหลักเป็นโฮมสไตลิสต์แล้วก็มีฮ็อบบี้เป็น NFT Creator ค่ะตอนที่เราเข้ามาทำ NFT เราไม่ได้สนใจเรื่อง Metaverse เข้าใจว่ามันรีเลทกันก็เหมือนเป็นการทำงานศิลปะในโลกเสมือนเนี่ยเพื่อไปขายเขาอีกทีอยู่บนโลกเสมือนคือช่วงประมาณมีนาปีที่แล้วอะค่ะก็คือติดโควิดแล้วก็เลยต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเราก็เลยกลับมาวาดรูปก็คือวาดรูปให้เพื่อนแต่ว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ NFT เขาก็ฮิตกันอยู่พอดีเราก็เลยใช้วิธีว่าเราวาดรูปให้แต่พอเราเริ่มวาดปุ๊บมันก็จะเริ่มมีแบบวาดฉันด้วยสิฉันอยากซื้อเป็น NFT ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มได้วาดคนมากขึ้นไปเรื่อยๆจนเข้าสู่วงการ NFT จริงๆNFT นะครับก็มาจาก Non-Fungible Token นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีในการเก็บรักษาข้อมูลในรูปแบบของบล็อกเชนนะครับการเก็บข้อมูลแบบบล็อกเชนเนี่ยคือการระบุสิทธิในการที่จะเป็นเจ้าของสิ่งนั้นทำให้เราที่เป็นเจ้าของเนี่ยสามารถเก็บรักษาสิ่งต่างๆเหล่านั้นไว้เนี่ยได้อย่างปลอดภัยเนื่องจากว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ทดแทนกันได้คือเนื่องจากว่า NFT เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพราะเราให้ค่าของสิ่งนั้น NFT เนี่ยจริงๆอาจจะไม่มีคุณค่าเลยก็ได้ครับเหมือนกับงานศิลปะคนอื่นเขามองว่าสวยหลายๆคนมองว่าสวยมูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นพอเราให้คุณค่าเราก็อยากได้เราก็ยินดีที่จะจ่ายเงินซื้อหรืออะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นของพวกนี้ครับมันอยู่ที่การให้คุณค่าของคนส่วนใหญ่ตัว NFT เองเนี่ยวิธีการทำมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการวาดรูปแล้วอัปโหลดขายแต่มันต่างกันตรงที่ว่าคนที่ซื้อเนี่ยเขาต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นการซื้อความเป็นเจ้าของภาพบนอินเทอร์เน็ตไม่สามารถเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้สิ่งหนึ่งที่หลายคนเอาไปทำคือเหมือนเป็นการซื้อไปเพื่ออัพราคาของถ้าสมมติว่าตัวศิลปินคนนั้นดัง NFT ตัวนั้นเป็นที่นิยมเนี้ยเขาสามารถเอาไปขายต่อในราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆได้แต่ลักษณะของการขาย NFT เองเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในงานแค่บนเว็บ3เท่านั้นไม่ได้มีสิทธิ์บนความจริงคือไม่สามารถเอางานที่เขาซื้อจากเราไปปริ้นหรือไปทำซ้ำได้พอพูดถึง NFT แล้วมันมีข้อมูลชุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคนไทยและ NFT ที่น่าสนใจครับรายงานของ Digital Economics Compass เนี่ยออกมาระบุนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนใช้ NFT มากที่สุดในโลกในปี 2564 ครับมีจำนวนคนใช้งานมากถึง 5.65 ล้านคน NFT คือมันเหมือนเป็นแกลเลอรี่ที่คนทั้งโลกสามารถเปิดดูพร้อมกันได้ไม่ว่าแบบจะอยู่มุมไหนของโลกเนี่ยถ้าเราแสดงบนโลกความจริงมันคือการแบบเช่าแกลเลอรี่แล้วก็รอคนเดินเข้าไปดูซึ่งมันจำกัดทั้งเรื่องของการเดินทางมันจำกัดทั้งเรื่องของเวลาใช่ไหมแต่กับ NFT เองมันคือใครก็ได้สามารถเข้าไปดูจากมุมไหนของโลกก็ได้เราก็เลยรู้สึกว่าการที่งานศิลปะในรูปแบบของ NFT มันเป็นการเปิดโอกาสให้เราสู่สายตาคนได้ง่ายขึ้นจริงๆ NFT เป็นเรื่องของ connection เรื่องของ community ด้วยความที่เราเป็นแบบสังคมที่หนึ่งก็คือเราอาจจะต้องแบบมีเพื่อนคอยช่วยกันส่องช่วยกันดันกันเองแล้วก็
การที่เรามีจำนวนมหาศาลเวลาเราไปต่อรองอะไรขอ utility กับที่ไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะง่ายขึ้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียของสังคม NFT ซึ่งเรามองหลักๆคือไอเรื่องที่เขาก๊อปงานเรานั่นแบบมันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้การที่มีใครสักคนทำ account ปลอมแล้วก็เอางานเราไปปล่อยขายซ้ำแล้วเงินก็เข้ากระเป๋าเขาไปเลยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ community ช่วยกันรีพอร์ตคือทำได้แค่นั้นเลยเพราะมันยังไม่ได้มีกฎหมายของการแบบต้องไปฟ้องร้องกันเพราะจับไม่ได้ว่าใครทำMetaverse ที่มันเป็นรูปแบบของเกมหรือคอมมิตี้ที่คนมาเจอกันมีคนที่สามารถที่จะปลอมเป็นเราได้นะครับหรือคนที่มาแอบอ้างเป็นเราได้มันก็จะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้แม้ว่าวันข้างหน้ามันอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ไม่ใช่ Metaverse แล้วมันก็ยังมีคนที่จะปลอมแปลงเราได้เช่นเดียวกันดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คนเราจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับคือการรู้เท่าทันสื่อที่เป็นสื่อดิจิตอลเนี่ยเด็กเล็กๆไปจนถึงเด็กที่โตและอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มน้องใหม่เลยนะของการรู้ทันสื่อนะคือกลุ่มผู้สูงอายุนี่มันคือการแบบสร้างตัวเองจำลองเข้าไปอยู่ในอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเหมือนเป็นโลกคู่ขนานกับเราแล้วอะไรเงี้ยเราว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ทรัพยากรแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจแล้วตัว Metaverse เองอาจจะต้องมีการปรับตบกลับไปกลับมาเพื่อหาตรงกลางเพื่อให้แบบว่ามันสามารถอยู่กับเราได้จริงๆด้วยการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล NFT เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการเข้าถึงประสบการณ์บนโลก Metaverse นะครับเช่นเดียวกันกับ Digital Human หรือว่า Meta Human ซึ่งเป็นตัวละคร3มิติที่มีความละเอียดและคมชัดสูงแต่ละคนเนี่ยจะเห็นว่ามีบุคลิกที่โดดเด่นน่าค้นหาและทุกวันนี้เนี่ยก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเป็นทั้ง Virtual Influencer หรือว่า Brand Ambassador ในการนำเสนอสินค้าบริการรวมถึงสร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ดังในหลายประเทศรวมถึงในประเทศไทยด้วยครับผมโลนะครับกิติพัฒน์จินทองนะครับก็ทำเกี่ยวกับ Virtual Production นะครับ Virtual Technology ทุกรูปแบบนะครับรวมไปถึงพวกเกี่ยวกับ Immersive Experience เรื่องงานเกี่ยวกับ Metaverse นะครับอะไรก็ตามที่เป็นโลกเสมือนอันนี้เราซัพพอร์ตได้หมดครับ Meta Human ถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยี Virtual นะครับที่เราสามารถสร้างคนเสมือนขึ้นมาแล้วก็เอามาใช้งานในมีเดียนะครับรวมไปถึงการสร้างอินฟลูเอนเซอร์การทำเป็นนักร้องหรือว่าเป็นศิลปินต่างๆในหลายประเทศก็นำมาใช้งานเนาะแล้วก็ผมคิดว่ามันมีอัตราการเติบโตค่อนข้างสูงมากในลักษณะของการทำ Digital Human เนี่ยหนึ่งคือเขาไม่มีข่าวเสียแน่นอนนะครับเขาสามารถเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์โดยที่แบรนด์หมดกังวลเรื่องของข่าวเช้าหรือว่าเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เราสามารถที่จะปรับแต่งหน้าตาให้ตรงตามคาแรคเตอร์ของตัวแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์นั้นได้ช่วยลดระยะเวลาเนาะช่วยลดเวลาช่วยลดเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับช่วยลดปัญหาที่มันเป็นปัญหาความเป็นมนุษย์ออกไปได้ค่อนข้างเยอะแรกๆที่มาทำเนี่ยเทรนด์ที่มาคือเอเชียซะส่วนใหญ่ก็คือยูนิคไม่สวยแต่ว่าเห็นแล้วจำได้มาเทรนด์นี้หมดเลย Beauty Standard ของแต่ละยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปสมัยนี้เริ่มมองหาความยูนิคของหน้ามากขึ้นสุดท้ายมันก็จะเป็นลูปของคล้ายๆแฟชั่นมันก็วนไปวนมาจริงๆผู้หญิงยากค่อนข้างยากด้วยความเป็นผู้ชายก็แบบอยากให้มันสวยในอุดมคติของเราส่วนที่ยากที่สุดถ้าจริงๆตามเทคนิคตาค่อนข้างยากตาเป็นส่วนแรกๆที่คนมองถ้าตาไม่รู้สึกว่ามีชีวิตก็คือจบละจริงๆพอความเพอร์เฟกต์มันก็เลี่ยนเหมือนกันบางทีเราทำคาแรคเตอร์คนขึ้นมาเราต้องใส่ความไม่จริงเข้าไปด้วยเพื่อหลอกให้มันดูสวยบางทีถ้าเราทำให้มันจริงเป๊ะๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่สวยอย่างเช่นความซิมิตี้ของหน้าจริงๆหน้าคนมันจะไม่ซิมิตี้เลยแต่ว่าพอเราเริ่มทำให้มันซิมิตี้ขึ้นเงี้ยมันจะเริ่มมีความเป็น AI มากขึ้นการเกิดขึ้นของ Digital Human เนี่ยมีผลแน่ๆเลยของการทำงานก็คือการทำงานแทนมนุษย์เขาสามารถพูดคุย10ภาษา50ภาษาได้โดยแค่ Digital Human แค่คนเดียวโดยให้ AI เป็นตัว generate ภาษาได้แต่ถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ยเราต้องใช้สกิลคน20คน50คนนะครับเพื่อให้สามารถเซิร์ฟธุรกิจหรือบริการนั้นขีดจำกัดทางด้านภาษาขีดจำกัดทางด้านเชื้อชาติหรือต่างๆก็จะขาดหายไปถ้าถามว่ามันจะเป็นผลเสียต่อมนุษย์ไหม Digital Human จะมาแย่งงานมนุษย์ไหมมันต้องมาดูที่2ด้านเนาะเราก็มองว่าถ้ามาทำงานแทนมนุษย์แต่ก็เป็นข้อดีที่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องทำงานรูทีน
มนุษย์สามารถที่จะไปทำงานลักษณะของกระบวนการสร้างสรรค์ได้มากขึ้นแต่สิ่งที่ Digital Human ยังทำไม่ได้ก็คือการให้ลักษณะของความเห็นอกเห็นใจหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ยังจำเป็นต้องมีมนุษย์อยู่มันอยู่ที่เราจะเอาเขามาทำประโยชน์อะไรผมว่ามันเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์อย่างหนึ่งเป็นคอนเทนต์หนึ่งเหมือนไม่ต่างอะไรกับเราไปเสพ IG ของดาราเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขาเดิมทีเขาเป็นยังไงเราเสพความเป็นคาแรคเตอร์ที่เขาให้เราเห็นด้วยซ้ำมันเทรนมันก็เริ่มมาแต่ถามว่ามันจะมาแทนที่คนไหมผมว่าไม่คนมันมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนมันมีเสน่ห์ในแบบของเขาในของคนแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ไม่ Digital Human ก็จะเป็นอีกแบบนึงถ้าพูดถึงพลังและความยิ่งใหญ่ของโลก Metaverse ในอนาคตนะครับมันมีผลวิจัยจาก Gartner ที่คาดการไว้ว่าพอถึงปี 2569 เนี่ยผู้คนในโลกราว 25% จะใช้เวลาในการเรียนช้อปปิ้งทำงานเข้าสังคมเสพความบันเทิงรูปแบบต่างๆบนโลก Metaverse อย่างน้อยวันละถึง 1 ชั่วโมงเต็มครับแต่ว่าสิ่งที่น่าคิดคือกว่าที่เราจะไปถึงโลกอนาคตตรงนั้นการสร้างโลกเสมือนแห่งหนึ่งที่มีหลายองค์ประกอบมาผสมผสานกันจนกลายเป็นโลกเสมือนที่ผู้คนสามารถเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้จะต้องใช้ทั้งองค์ความรู้ความร่วมมือของบุคคลต่างๆอีกมากน้อยแค่ไหนครับสำหรับโครงการตัวเยาวราชดิจิตอลทวินเนี่ยก็เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับกับงานบางกอกดีไซน์วีคตอนที่เราได้รับโจทย์มาเนี่ยนะครับเราก็มีหลายโจทย์เหมือนกันว่าเราอยากจะทำอะไรนะครับดังนั้นเราลองทำเมสเตอร์เวิร์ดที่มันเป็นโรงหนังเก่าย่านเยาวราชเราก็จะมาแอสไซน์งานนะครับให้นักศึกษาของเราเนี่ยลงไปทำงานนะครับในชุมชนในพื้นที่จริงนะครับก็แบ่งนักศึกษาออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่1เนี่ยเราก็เป็นนักศึกษาปี1ก็คือจะสร้างตัว Master Word ขึ้นมานะครับกับนักศึกษาปี3เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการลงไปถ่ายทำในพื้นที่ไปการไปบันทึกจัดเก็บนะครับเรื่องของโรงหนังแล้วเอา2อันนี้มารวมกันซึ่งเราเรียกว่าเป็นดิจิตอลทวินระหว่างโลกจริงกับโลกที่อยู่ในโลกอดีตนั่นเองนะครับปายปิยศพยัคฆ์รัตน์ครับเป็นคนออกแบบโรงหนังศิริรามาพัฒนากรครับผมว่าตัว Metaverse เป็นสิ่งที่เอามาตอบในปัญหาของพวกนี้ได้ดีมากเพราะอย่างของโรงหนังผมปัจจุบันมันก็คือห้างแอมเชนาทาวน์ซึ่งมันก็เป็นศูนย์การค้าใหญ่ไปแล้วเราก็ไม่สามารถไปดูพื้นที่ดั้งเดิมว่าเป็นยังไงบ้างรูปทรงพื้นที่เป็นยังไงเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของโรงหนังต่างๆที่มันอาจจะมีอยู่แต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอดีตมากขึ้นครับค่ะหนูชื่อนางสาวศศิชาหงสกุลค่ะในโครงการนี้หนูทำหน้าที่ปั้นโมเดลตึกค่ะเป็นโรงภาพยนตร์คาเท่ค่ะเพราะว่ามันเป็นอดีตค่ะมันก็เลยท้าทายถ้าพูดตามจริงเลยคือหนูแบบความรู้ในตรงนี้เป็นศูนย์เลยไม่รู้เลยว่าแบบมีที่นี่อยู่หรือไม่รู้เลยว่าเยาวราชเมื่อก่อนมีแบบเป็นโรงหนังด้วยคือหนูเข้าใจว่าแบบเป็นแหล่งที่อยู่แล้วก็แบบร้านอาหารมาตลอดมันเป็นอีกก้าวนึงของการพัฒนาค่ะมันอยู่ที่ว่าเด็กยุคใหม่ที่เขากำลังจะแบบก้าวขึ้นมาอย่างพวกหนูเนี่ยค่ะจะแบบเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงในวันหนึ่งที่เราอาจจะสามารถแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนได้ไงค่ะถามว่านักศึกษาได้อะไรนักศึกษาก็จะได้ประโยชน์นะครับจากการลงมือทำจริงเจอโจทย์จริงนะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงมาคอยช่วยส่วนถ้าถามว่าชุมชนได้อะไรจากเราบ้างคนในชุมชนอาจจะยังเข้าไม่ถึงนะครับเรื่องของ Metaverse นะครับแต่เขาสามารถเข้าถึงวิดีโอได้เขาสามารถดูเว็บไซต์ได้เขาสามารถเห็นได้ว่าโรงหนังนี้มันเคยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรมันอาจจะทำให้ความทรงจำที่ใกล้จะเลือนลางของเขาเนี่ยกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนางสาวสร้อยนาคห้วยทางค่ะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่3ค่ะโรงหนังที่ได้รับมอบหมายนะคะก็คือโรงหนังเทียนกัวเทียนค่ะปัญหาคือข้อมูลน้อยและรูปภาพก็แทบจะไม่มีให้เราเห็นเลยเขาคงเดิมก็แทบจะไม่เหลือเลยค่ะก็เลยเราเลยลงพื้นที่ค่ะเราก็เลยได้เป็นอาเจกค่ะตอนแรกอาเจกก็ไม่เข้าใจว่าไอ้โลกเสมือนจริงเนี่ยคืออะไรตัวอาเจกเนี่ยเหมือนเกิดมาก็ช่วงเด็กๆพอดีอะค่ะแล้วก็พอช่วงวัยรุ่นก็ได้ลองเข้ามาใช้แล้วก็ได้ใช้โรงหนังเทียนกัวเทียนจริงๆก็เลยเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ
ถ้าเราพูดถึงกันจริงๆความเป็นเยาวราชคืออะไรมันคือวิถีของคนจีนมันคือความต่อเนื่องกันมาทำไมมันถึงต้องเป็นโรงหนังเพราะโรงหนังมันพัฒนามาจากโรงนิ้วเดิมนั่นเองนะครับแล้วถ้าถามว่าอะไรคือความสุขของคนเยาวราชในสมัยก่อนก็คือโรงหนังโรงนิ้วนั่นเองผมว่าหนึ่งก็คือวัฒนธรรมมันมีการแลกเปลี่ยนกันทุกคนสามารถที่จะซึมซับวัฒนธรรมได้ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาได้มาพูดคุยได้มาเดินดูได้มาอะไรต่างๆได้สัมผัสแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่การได้ยินกับการเห็นด้วยสายตาอาจจะไม่ได้เดินมาที่จริงแต่มันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกดื่มด่ำได้ไอตัวเมตาเวิร์สเนี่ยถ้าจะทำให้มันเกิดความยั่งยืนผมว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะช่วยนะครับแม้ว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นข้อจำกัดของไอ้ตัวเมตาเวิร์สเลยก็ได้แต่สิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีความสมบูรณ์ครับเมตาเวิร์สในยุคแรกมันช้ามันกระตุกไม่คมชัดนั่นก็คือในยุคแรกเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีในยุคนี้มันอาจจะเป็นข้อจำกัดแต่ในยุคหน้าเทคโนโลยีมันจะเป็นตัวช่วยเราควบคู่ไปกับการพัฒนาโลกเสมือนในด้านต่างๆแล้ววันหนึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยก็อาจจะมีโลกเสมือนของอีกหลายเมืองตามมาอีกในอนาคตก็ได้ครับถ้าในฝั่งประเทศตะวันตกนะครับอย่างเช่นอเมริกายุโรปอย่างเมตาที่เขาก็กำลังพัฒนา Horizon นะที่เป็นเมตาเวิร์สของเขาอยู่ก็ใช้ได้แล้วในอเมริกาแล้วก็ในยุโรปนะครับหรืออย่าง Apple นี่ก็กำลังจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่พวกแว่น VR AR ซึ่งเขาก็จะมีแอปพลิเคชันที่มารองรับในฝั่งของจีนก็มีนะครับก็มีที่เขาทำเป็น Metaverse City นะครับต่างๆก็จะมีอยู่หลายๆเมืองนะครับเกาหลีก็จะมีโซลซิตี้ที่เป็น Metaverse City ของเขานะครับผมเชื่อมั่นว่า Metaverse เกิดขึ้น 100% ในอนาคตการที่เราจะเข้าไปโลกเสมือนเราใส่ VR แล้วเราไปเรียนหนังสือเราใส่ VR ไปประชุมพบปะพูดคุยกันข้ามทวีปข้ามโลกอันนี้มันจะเป็นเครื่องมือที่วิเศษมากๆและมหัศจรรย์มากๆผมมองว่ามันเพิ่งเริ่มต้นแล้วมันจะเติบโตได้อย่างเร็วมากมันจะเปลี่ยนโลกเราจริงๆในอนาคตข้างหน้านี้หากว่าโลก Metaverse สามารถเข้าถึงและใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบตามที่มนุษย์นักพัฒนาและผู้คนอย่างเราได้คาดหวังเอาไว้นอกจากมันจะมาช่วยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแล้วโลก Metaverse ก็อาจจะทำให้มนุษย์สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทางและพื้นที่ทำให้เราเชื่อมต่อโยงใยถึงกันสามารถสร้างตัวตนใหม่ที่แตกต่างจากโลกแห่งความเป็นจริงได้มากขึ้นมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะชวนทุกคนคิดตามคือเรื่องของวิธีการเข้าสู่โลกเสมือน Metaverse ที่มันอาจจะไม่ได้เปิดกว้างสำหรับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับจากข้อจำกัดเรื่องของความรู้ความเข้าใจและการเข้าถึงอุปกรณ์จึงเป็นที่น่าติดตามและหาเส้นทางเดินร่วมกันที่จะทำให้โอกาสของการเป็นสมาชิกแห่งจักรวาลนรมิตแห่งนี้เปิดกว้างและโอบรับความหลากหลายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จักรวาลของเราได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเมื่อจักรวาลนฤมิตได้กำเนิดขึ้นทับซ้อนกับจักรวาลเดิมและสิ่งนี้ทำให้เกิดจักรวาลคู่ขนานที่ค่อยๆดึงดูดมนุษย์มากมายเข้าไปเนรมิตตัวตนใหม่บนโลกใหม่ในจักรวาลนฤมิตทั้งเรื่องการใช้ชีวิตการทำงานการทำมาหากินที่พัฒนาระบบระเบียบใหม่ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการแลกเปลี่ยนสกุลเงินไปจนถึงการสร้างมนุษย์รูปแบบใหม่ในโลกดิจิทัลหลายคนพร้อมที่จะเข้าไปแสวงหาโอกาสในโลกใหม่แต่ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่ยังพึงใจกับการใช้ชีวิตในโลกใบเดิมการรักษาสมดุลระหว่างโลกจริงและโลกเสมือนคือทักษะสำคัญในการใช้ชีวิตบนจักรวาลคู่ขนานและไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตในจักรวาลเดิมหรือจักรวาลนฤมิตสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้คือความเป็นมนุษย์